เราจะจัดกลุ่มข้อมูล Category แล้วก็ Product โดย Running Code นะครับอย่างเช่น Fruit ที่เป็นแอปเปิลก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ Running Code ก็เป็น1 2เป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็5 8 9 10โดยโชว์เป็น1ถึง2ตรงนี้นะครับแล้วก็คอมมา5แล้วก็คอมมา8ถึง10จากตารางนี้นะครับผมจะสั่ง Group by ก่อนโดยที่ผมจะ Group by Category แล้วก็ Product นะครับผมเลือก Category แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้เลือก Product จากนั้นไปที่ Home แล้วก็ Group by ตรงนี้นะครับผมจะเลือกเป็น Sum แล้วก็เลือก Column Quantity ผมตั้งชื่อคอลัมน์เป็น Sum Qty จากนั้นผม Add Aggregation แล้วก็ไปที่ All Row นะครับคอลัมน์ All Row ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Running Code นะครับแล้วก็กดโอเคสิ่งที่ได้นะครับเราจะได้2คอลัมน์ที่เราสร้างมาก็คือ sum qty แล้วก็ running code ที่ running code มี table นะครับตัวอย่างของข้อมูลคือตรงนี้บรรทัดแรกเป็น fruit แล้วก็ apple ดังนั้นตัวอย่างข้อมูลตัวนี้ก็จะโชว์ fruit กับ apple ทั้งหมดโดยที่จะมีคอลัมน์โค้ดอยู่ตรงนี้ทีนี้สเต็ปถัดไปนะครับที่คอลัมน์โค้ดตัวนี้เราจะต้อง grouping 1กับ2ตัวนี้นะครับมันอยู่ด้วยกันก็คือ1ก้อนแล้วก็ขีดเป็น1ขีด2แบบนี้5นะครับเป็นตัวเดี่ยวๆก็เป็นเลข5เฉยๆ8 9 10ตัวนี้นะครับติดกันก็จะเชื่อมเป็น8ถึง10จากนั้นก็เอา3ตัวเนี้ยรวมกันแล้วก็ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแบบนี้นะฮะ ก่อนจะไปสเต็ปถัดไปนะครับขึ้นไปจัดตัว M code ที่ Formula Bar กันนิดหนึ่งที่ Formula Bar นะครับเราใช้คำสั่ง Group by ไว้มันก็จะมี M code ชื่อ table.group ตรงนี้อ้างอิงที่ table ชื่อ source นะครับก็คือสเต็ปก่อนหน้าซึ่งอยู่ตรงนี้เรากรุ๊ปโดย2คอลัมน์ก็คือ category แล้วก็ product ซึ่งก็คือตรงนี้นะฮะจากนั้นเราสร้างคอลัมน์ใหม่ชื่อ sum qty แล้วก็ running code โดยใช้คำสั่งข้างหลังตรงนี้ที่ sum qty นะครับผมกด shift แล้วก็ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้ shift enter ขึ้นบรรทัดใหม่เอาไว้ตรง running code นะครับที่เราสร้างเป็น all row ไว้มันอ้างอิง underscore ไว้นะฮะก็คือ table นี้ทั้ง table แล้วก็ส่วนด้านหลังมันเป็น type table ซึ่งมันจะระบุว่าแต่ละคอลัมน์เป็น type อะไร4คอลัมน์ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับเราจะยังไม่ใช้ผมขอลบทิ้งก่อนทั้งก้อนตรงนี้เลยนะฮะเหลือไว้แต่ underscore อย่างเดียวกด enter ข้อมูลจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังเหมือนเดิมทีนี้จากที่เราต้องการปรับคอลัมน์โค้ดตัวนี้นะครับถ้าเขียน M code ในหน้านี้เลยจะค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะไม่เห็นค่าที่เราเขียนออกมาดังนั้นเรา Copy Query นี้ออกไปก่อนผม Duplicate ออกมานะครับแล้วก็ที่ Running Code ผมกด Table ตรงนี้เราก็จะได้ตัวอย่างข้อมูลของบรรทัดแรกออกมาแล้วซึ่งเป็นกลุ่มของ Fruit แล้วก็ Apple โดยที่โค้ดก็คือตรงนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มข้อมูลกันว่าให้1กับ2อยู่ด้วยกันแล้วก็8 9 10อยู่ด้วยกันแล้วก็5ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งวิธีทำนะครับผมจะไปที่ add column แล้วก็ add index ก่อนจากนั้นผมเลือก column code แล้วก็ index นะครับแล้วก็จับลบกันผลลัพธ์ในคอลัมน์นี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะรวมกลุ่มละกลุ่มแรกก็คือเลข1
กลุ่มที่2ก็คือเลข3กลุ่มที่3ก็คือเลข5ซึ่งจะตรงกับโค้ดตรงนี้ที่เราต้องการก็คือ1 2อยู่ด้วยกันเป็น1ขีด2แบบนี้แล้วก็ชุดนี้นะฮะเป็น5อย่างเดียวแล้วก็ชุดนี้เป็น8ถึง10อ่าดังนั้นถ้าเราสั่งกรุ๊ปบายนะครับโดยที่เรากรุ๊ปบายที่คอลัมน์นี้แล้วก็เราสั่งหาค่า max min จากคอลัมน์โค้ดเราก็จะได้ค่าที่ต้องการนะครับผมเลือก subtract ตรงนี้แล้วก็ไปที่ home จากนั้นไปกรุ๊ปบายกรุ๊ปบายผมเลือกค่า min จากคอลัมน์โค้ดนะครับผมใส่ว่าเป็น min ไว้ก่อนแล้วผมกด advanced add aggregation แล้วก็ใส่เป็นค่า max ค่า max ผมใส่เป็น max ของโค้ดกดโอเคได้มา3กลุ่มแล้วครับกลุ่มแรกก็คือเลข1เลข3แล้วก็เลข5ซึ่งแต่ละกลุ่มก็คือจะมีค่า max min ตามนี้เลยครับ1 2 5แล้วก็8ถึง10ดังนั้นถ้าเราสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็เชื่อม2คอลัมน์นี้ด้วยขีดนะครับก็จะได้คำตอบผมไปที่ add column นะครับแล้วก็ผมเลือก min กับ max เอาไว้แล้วก็ผม merge column separator นะครับผมกั้นด้วยขีดกลางกดโอเคได้แล้วครับ1ขีด2 5แล้วก็8ถึง10แต่ว่าไอ้ตัว5ขีด5ตัวเนี้ยเราจะไม่เอาเราจะเอาเป็น5อย่างเดียวดังนั้นเราสร้างคอลัมน์ช่วยเพิ่มครับผมไปที่ add column แล้วก็ conditional column เราจะวางเงื่อนไขบอกว่าถ้านะครับถ้าค่า min มันเท่ากับ max นะครับถ้า2คอลัมน์นี้เท่ากันเราจะให้มันโชว์ min แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับเราจะให้โชว์คอลัมน์ merge กดโอเคได้ข้อมูลแล้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนสเต็ปนี้นะครับเปลี่ยนคอลัมน์นี้ให้กลายเป็นค่า text จากนั้นสเต็ปถัดไปนะครับเราก็จะรวมข้อมูลของคอลัมน์นี้ผมไปที่ตรงนี้นะครับ formula แล้วก็เราจะเลือกคอลัมน์ custom ผมเปิดวงเล็บกล้ามปูแล้วก็เลือก custom enter เราจะได้ list ของค่าตัวเลขมานะครับจากนั้นเราใช้ text combine นะครับเพื่อเชื่อมข้อมูลใน list แล้วก็ separator นะครับก็คือเครื่องหมายคอมมาวงเล็บปิด enter ตอนนี้ได้ค่าออกมาแล้วนะฮะตามที่เราต้องการแต่ว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี้ยมันเฉพาะข้อมูลบรรทัดเดียวซึ่งก็คือบรรทัดนี้นะฮะดังนั้นถ้าเราอยากทำให้มันมีข้อมูลเกิดขึ้นทุกบรรทัดตรงนี้นะครับเราต้องเอาก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับเข้าไปยัดในกรุ๊ปบายซึ่งอยู่ใน query 1ตรงนี้ผมจะ copy ทั้งก้อนนี้ไปนะครับผมไปที่ view นะครับมาที่ view ตรงนี้ไปที่ advanced editor นะครับแล้วก็copy ทั้งก้อนนี้ออกไปก่อนกด Ctrl C แล้วก็มาที่ query 1นะครับไปที่ advanced editor ผมเคาะตัว in อันนี้ลงมานะครับแล้วก็ตัวนี้เอาลงมาไกลๆก่อนข้อมูลที่เรา copy มาทั้งก้อนนะครับเดี๋ยวเราจะแทนค่าเข้าไปหลัง is ก็คือแทนค่าด้วย underscore ตรงนี้นะฮะทีนี้ก่อนแทนค่าผมเคาะออกมาก่อนไกลๆก่อนจะได้เห็นชัดผมกด
Control V แปะลงไปก้อนนี้เป็นก้อนที่เรา Copy มานะครับผมกดแท็บเพื่อย่อหน้าออกมาทีนี้ส่วนที่เราเริ่ม transform ข้อมูลนะครับก็คือสเต็ป add index ตัวนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าส่วนด้านหน้าตัวนี้มันเป็น source แล้วก็มันอ้างอิง query เก่าอยู่ดังนั้นผมลบตัวนี้ทิ้งก่อนจากนั้นตัว source ตัวนี้นะครับมันก็คือ underscore ซึ่งมาจากตัวเนี้ยตัวเดียวกัน underscore เราอ้างอิงมาตรงนี้นะฮะดังนั้น underscore ตัวนี้เราเอาออกละเพราะฉะนั้นค่าของ running code นะครับมันก็คือก้อนนี้ที่เราทำเอาไว้ผมจัดบรรทัดใหม่ให้ดูดีนิดหนึ่งนะผมลบกลับขึ้นมาจากนั้นกดดันตรงนี้ไม่ได้นะครับทำอะไรผิดมันบอกว่า fruit apple นะครับมันหาไม่เจอเรากลับเข้าไปที่ advanced editor นิดหนึ่งน่าจะลืมแก้ fruit apple อยู่ตรงนี้ query เก่านะครับมันอ้างอิงสเต็ปของ fruit apple ไว้นะครับให้เปลี่ยน fruit apple เป็น underscore แทนเพราะว่าตอนนี้เราจะอ้างอิงที่ source นะครับจริงๆเปลี่ยนเป็น source เลยก็ได้ครับ source เพราะว่าเราจะอ้างอิงสเต็ปก่อนหน้าต้องเป็น source นะฮะกดดันไปใหม่ได้คำตอบแล้วครับคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์นี้นะฮะ1 ถึง 2 คอมมา 5 คอมมา 8 ถึง 10บรรทัดถัดไปก็เช่นกัน